คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast เคยเป็นกันไหมครับเวลาที่เราตั้งใจโพสต์ขายของแต่ว่าไม่มีคนสนใจไม่คลิกแล้วก็ไม่ซื้อบางครั้งปัญหาเหล่านี้ครับมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวสินค้าก็ได้แต่ว่ามันอาจจะอยู่ที่แคปชั่นครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความสำคัญของการทำแคปชั่นแล้วก็อยากจะสอดแทรกเทคนิคเล็กๆที่ช่วยให้การเขียนแคปชั่นขายของเนี่ยมันโดนใจลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันว่าแคปชั่นเนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแคปชั่นมันเป็นส่วนที่คนให้ความสำคัญน้อยมากๆส่วนมากคนก็จะดูภาพก่อนเป็นหลักเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วอะแคปชั่นน่ะมันมีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจในทุกขั้นตอนเลยนะครับลองสังเกตพฤติกรรมตัวเองดีๆว่าระหว่างที่เห็นภาพเกิดความสนใจแล้วก็ในจังหวะหนึ่งเนี่ยเราก็จะอ่านแคปชั่นไปด้วยว่ามันคืออะไรใช้งานยังไงหรือว่ามีราคาเท่าไหร่ใช่ไหมครับแคปชั่นเนี่ยมันจะช่วยตอบคำถามเราตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการก่อนจะนำไปสู่การตัดสินใจซื้อนั่นเองนะครับดังนั้นการเขียนแคปชั่นที่มันดีที่มันตรงใจตรงกับความต้องการความอยากรู้อยากเห็นของลูกค้าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับส่วนถ้ามาว่ากันถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างแคปชั่นที่เราเขียนทั่วไปกับแคปชั่นที่เอาไว้ใช้ขายของเนี่ยมันต่างกันยังไงเนาะแคปชั่นทั่วไปที่เราเขียนแบบลงโพสต์ส่วนตัวหรือแม้แต่ลงให้แบรนด์นั่นแหละแต่เป็นการเล่าเรื่องก็อาจจะเน้นเกี่ยวกับการบอกที่มาที่ไปเล่าอะไรบางอย่างไม่ได้มีเป้าหมายเฉพาะเจาะจงหรือว่าบางทีเราก็ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าอยากให้ใครอ่านแต่ในขณะที่แคปชั่นขายของนะครับเราเขียนขึ้นเพื่อขายของเนาะก็จะต้องใช้วิธีคิดวิธีสร้างสรรค์ที่มันแตกต่างออกไปให้สามารถดึงดูดความสนใจได้เพราะว่าเราอยากให้คนอ่านเนี่ยทำตามสิ่งที่เราต้องการซึ่งก็คือการซื้อของนั่นเองอันนี้เราเข้าใจความสำคัญของแคปชั่นละแต่ก่อนที่จะไปดูเทคนิคในการทำแคปชั่นเนี่ยเดี๋ยวขอพาไปดูความแตกต่างหลักๆของแคปชั่นในแต่ละแพลตฟอร์มยอดฮิตในตอนนี้กันก่อนละกันนะครับมาเริ่มกันที่ Facebook เนอะ Facebook มันเป็นแพลตฟอร์มยอดนิยมในไทยแล้วก็มีจุดเด่นในการที่เขียนแคปชั่นได้ยาวมากแล้วก็สามารถใส่ลิงก์ให้เราคลิกได้เลยก็เลยเหมาะกับการทำคอนเทนต์หรือว่าการโพสต์ในเชิง Storytelling การเล่าเรื่องราวต่างๆที่ไม่น่าสนใจหรือว่าการใส่รายละเอียดสินค้าได้แบบครบถ้วนเลยนะครับแนวทางในการที่จะต้องเขียนแคปชั่นลงใน Facebook เนี่ยก็คือมักจะเป็นการจะต้องจัดย่อหน้าให้มันชัดเจนให้มันอ่านง่ายแล้วก็มี CTA ที่มันชัดเจนด้วยนะครับแพลตฟอร์มที่2ก็คือ Instagram ครับ Instagram เป็นโซเชียลมีเดียที่โฟกัสเกี่ยวกับภาพเป็นหลักแต่ว่าในปัจจุบันก็เป็นเรื่องของวิดีโอด้วยเนาะข้อจำกัดของ Instagram ก็คือไม่สามารถใส่ลิงก์ให้คลิกได้ในแคปชั่นนะครับการเขียนแคปชั่นให้กับ Instagram เนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องอาศัยเกี่ยวกับการให้ข้อมูลบางส่วนแล้วก็ชักชวนให้คนไปดูโปรไฟล์ของเราให้ไปดูหน้าไบโอของเรานั่นเองนะครับหรือถ้าจำเป็นจะต้องใส่ลิงก์ให้เขาคลิกจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปเลือกใช้การลงสตอรี่แทนนะครับแพลตฟอร์มอันต่อมาก็คือ TikTok เนาะ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่เน้นวิดีโอเป็นหลักแต่ว่าแคปชั่นเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยดึงความสนใจแล้วก็อธิบายเนื้อหาเพิ่มเติมให้กับตัวคลิปนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเทคนิคในการเขียนแคปชั่นลง TikTok เนี่ยมักจะเป็นการเขียนที่สั้นกระชับแล้วก็กระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นครับเพื่อให้คนเนี่ยอยากจะดูวิดีโอของเราจนจบอาจจะเป็นการฮินต์เป็นการสปอยอะไรบางอย่างไว้ว่าที่ท้ายคลิปมีอะไรในคลิปนี้มีอะไรบ้างที่แบบว่าคุณห้ามพลาดแพลตฟอร์มอันที่4ก็คือ X หรือว่า Twitter นั่นเองนะครับข้อจำกัดหลักๆของ X เนี่ยก็คือมันมีตัวอักษรที่จำกัดมากๆอยู่ที่ประมาณ280ตัวอักษรซึ่งมันเป็นเรื่องท้าทายมากๆที่จะต้องเขียนให้ได้ใจความในพื้นที่ที่มันจำกัดแต่มันก็มีจุดเด่นตรงที่ X หรือว่า Twitter เนี่ยมันเข้าถึงคนได้อย่างตรงจุดแล้วก็ตรงกับกระแสมากๆเพราะว่าเขามีแฮชแท็กที่เป็น Key Feature ของ X เลยนะครับแล้วก็เวลาพูดถึงแฮชแท็กเนี่ยคนก็มักจะนึกถึง Twitter กันเป็นอันดับแรกๆเนาะโอเคเราเห็นความแตกต่างของการเขียนแคปชั่นในแต่ละแพลตฟอร์มที่เป็นแพลตฟอร์มยอดฮิตในไทยไปละเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำเทคนิคในการเขียนแคปชั่นขายสินค้าให้โดนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างโอกาสในการขายของได้มากขึ้นแล้วกันครับเทคนิคแรกก็คือ
เราต้องทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายก่อนที่จะเริ่มเขียนนะอาจจะเริ่มจากการวิเคราะห์พฤติกรรมความต้องการแล้วก็ปัญหาของลูกค้าเพื่อให้เรารู้ว่าลูกค้าของเราเป็นใครอายุเท่าไหร่มีไลฟ์สไตล์ยังไงแล้วก็พบปัญหาอะไรบ้างในชีวิตประจำวันรวมไปถึงทำให้เรารู้ด้วยว่าเราควรจะเขียนด้วยภาษาแบบไหนถึงจะสื่อสารกับเขาได้รู้เรื่องนะครับพอเราเข้าใจกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยมันก็มาเริ่มกันที่การเขียนแล้วเนาะการเขียนเนี่ยเทคนิคที่มักจะใช้ในการเขียนก็คือใช้แคปชั่นที่มันฮุกหรือว่าใช้คำถามที่ชวนคิดเช่นเคยเป็นไหมหรือว่ารู้หรือไม่ว่าเพื่อที่จะกระตุ้นความสนใจความอยากรู้อยากเห็นก่อนหรือการนำเพนพอยต์ของลูกค้ามาใช้เป็นประโยคฮุกเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยหยุดแล้วก็อ่านแคปชั่นของเราก็ได้เช่นกันนะครับเทคนิคที่3ก็คือการสื่อสารประโยชน์ของสินค้าเนี่ยให้มันชัดเจนครับในการเขียนแคปชั่นเนี่ยแทนที่จะเน้นว่าเราขายอะไรควรจะเน้นไปที่ลูกค้าจะได้อะไรจากสินค้าตัวนี้มากกว่าเพราะว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยสนใจผลลัพธ์และประโยชน์ที่จะได้รับไม่ใช่ว่าคุณสมบัติของสินค้าเนี่ยเป็นยังไงเทคนิคที่4ก็คือใช้ภาษาที่กระชับแล้วก็จริงใจครับภาษาที่มันดูเหมือนขายตรงเกินไปมันจะช่วยให้แคปชั่นเนี่ยมันดูน่าเบื่อแล้วก็ดูแบบไม่จริงใจเท่าไหร่นะครับพยายามพูดให้มันเหมือนเป็นการแบบเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังให้คนรู้จักฟังจะเป็นการสร้างความไว้วางใจได้ดีกว่าแล้วก็ทำให้ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเทคนิคที่5ก็คือใส่ CTA หรือว่า Call to Action ให้มันชัดเจนนะครับ CTA ที่ดีเนี่ยจะต้องบอกลูกค้าอย่างชัดเจนว่าจะต้องทำอะไรต่อไปเช่นสั่งซื้อเลยหรือทักแชทหรือว่ากดลิงก์เพื่อดูเพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับแล้วก็ควรวางในจุดที่มันเหมาะสมและเป็นธรรมชาติที่สุดที่เราเห็นได้บ่อยๆก็คืออยู่ช่วงท้ายๆของแคปชั่นเนอะซึ่งจริงๆมันจะอยู่ต้นหรืออยู่ท้ายหรืออยู่ตรงกลางก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าอยู่ตรงไหนมันจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าลูกค้าอยากจะกดมากที่สุดละกันนะครับเทคนิคที่6ก็คือการใช้อีโมจิหรือว่าการใช้การเว้นบรรทัดการแบ่งย่อหน้าเพื่อให้มันอ่านง่ายยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มที่มันเขียนได้ยาวๆเนี่ยเราควรจะเลือกใช้อีโมจิในบางจุดแล้วก็ใช้การเว้นบรรทัดการใช้บุลเลต์พอยต์เพื่อให้แคปชั่นเนี่ยมันดูไม่แบบรกหูรกตาไม่ดูแบบเป็นพืชๆแล้วก็ทำให้แคปชั่นเนี่ยมันสามารถจับประเด็นได้ง่ายเวลาอ่านแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ไม่ควรจะใช้อีโมจิหรือการเว้นวรรคมากเกินไปมันจะทำให้ดูแบบไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ดูแบบลายตาได้ไม่อยากอ่านต่อได้ครับเทคนิคที่7ก็คืออย่าลืมที่จะทดสอบแล้วก็วัดผลประสิทธิภาพของแคปชั่นครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะวัดผลว่ามันได้ engagement เท่าไหร่เป็นยังไงหรือว่ายอดขายมันมีความเปลี่ยนแปลงไหมจากการเขียนแคปชั่นแบบนี้เพื่อที่จะนำมาวิเคราะห์แล้วก็ไปปรับปรุงต่อนะครับหรืออาจจะเลือกใช้กันทำ A/B testing ก็ได้ว่าแคปชั่นแบบไหนภาษาแบบไหนเนี่ยให้ประสิทธิภาพในแง่ของ engagement แล้วก็ยอดขายดีกว่ากันครับนอกจากนี้ผมอาจจะขอฝากไว้อีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่เราควรเลี่ยงในการเขียนแคปชั่นนะครับอย่างแรกเลยที่ควรเลี่ยงมากๆก็คือการใช้คำที่มัน overclaim เกินไปเช่นดีที่สุดอันดับ1หรือว่าไม่มีใครเทียบได้อะไรประมาณนี้โดยที่ไม่มีหลักฐานหรือว่าเหตุผลรองรับครับเพราะว่าการใช้คำเหล่านี้มากเกินไปหรือว่าการใช้ไม่ถูกจุดเนี่ยมันจะทำให้แคปชั่นเนี่ยดูไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ทำให้สินค้านั้นดูไม่น่าเชื่อถือไปด้วยรวมถึงบางทีก็อาจจะทำให้ผิดกฎของแพลตฟอร์มต่างๆได้ด้วยเหมือนกันครับอย่างที่2ที่ควรเลี่ยงก็คือการเขียนยาวเกินไปในแพลตฟอร์มที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่น TikTok หรือว่า X ที่มีข้อจำกัดด้านพื้นที่เนาะหรือแม้แต่แพลตฟอร์มที่มันเขียนได้ยาวมากๆอย่าง Facebook ก็ต้องพิจารณาความเหมาะสมของความยาวด้วยเพื่อให้มันไม่ดูน่าเบื่อหรือว่าจับประเด็นได้ยากเกินไปครับเรียกได้ว่ายาวไปอาจจะทำให้คนไม่อ่านได้อย่างสุดท้ายที่อยากให้เลี่ยงก็คือเลี่ยงจะเรียกว่าเลี่ยงก็ไม่ถูกแต่ว่าอย่าลืมที่จะใส่ CTA นะครับสิ่งสำคัญที่สุดในแคปชั่นเลยเนี่ยถ้าอยากจะปิดการขายให้ได้CTA เป็นสิ่งสำคัญครับไม่ว่าจะให้เขาซื้อเลยหรือให้เขาไปดูอะไรต่อให้ทำอะไรต่อเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีในแทบจะทุกแคปชั่นนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขียนแคปชั่นออกมาได้ดีครบถ้วนแล้วแต่ว่าลืมใส่
ลืมบอกว่าลูกค้าต้องทำอะไรต่ออันนี้ทำให้เสียโอกาสในการปิดการขายได้เลยนะสรุปเลยก็คือการเขียนแคปชั่นเนี่ยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์ในการเขียนแล้วก็เทคนิคในการขายครับถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยการเขียนแคปชั่นออกมาได้ดีมันก็ไม่ได้แปลว่าสินค้าจะขายดีนะแต่ผมก็มองว่าแคปชั่นมันมีความสำคัญมากๆไม่ทางตรงก็ทางอ้อมในการส่งเสริมให้เกิดการซื้อการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและก็เป็นสิ่งที่แบรนด์ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่งเลยในการเขียนแคปชั่นออกมาให้ดีนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ละกันใครมีเรื่องราวหรือว่ามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการเขียนแคปชั่นหรือมีประสบการณ์อะไรใดๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากกดติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ